garlic naan โอเค มีแต่ว่าเสียงนั่นยังไม่เข้าเลยไม่มีลืมไม่ต้องใส่รสชาติอะไรหรอกชิวๆไปเผื่อจะไปราดในราดนมอะไรกัน ใช่จ้ะดีป้าดีป้ากินอีก ก่อนลองกระทะก่อนเมื่อกี้เราก็ตกใจนะว่าป้าจะหั่นแล้วแล้วป้าหั่นกิน ข้าวหัดชิมดูปะเราต้องการแบบไหนหอมแดง อ๋อ กับป้าเหรอ แบบว่า สีสวยเนาะ ร้านป้านี่มันเป็น อะไรนะ เอาตอนที่ป้าว่าเหมาะสมมันจะหมดก็ได้จะหมดก็ได้แล้วแต่ เราไม่เคยได้ใช้มาการีนเลยนะเนี่ยต้องซื้อมาการีนมาบ้างแล้วอ่ะป้าจะซื้อเนยเค็มไหมร้าน มันจะอร่อยมากเลยนะป้าเพราะว่ามันเป็นกระเทียม มันจะเป็นเนยอ่ะหอมกว่า ถ้าเป็นเนยแล้วก็ เดี๋ยวป้าซื้อมาการีนมาบ้างดีกว่า ไข่เจียวไปงานเลยเดียวในโลกเรียแม่งเกิดไรไม่เคยต้องไปกินหรอกคือทำให้พวกมึงได้รู้ชลี่กิน ข้าวเจียวอย่างนี้กลิ่นกระเทียมจะหายไหม ไม่หาหรอก หยิบจานนะจ๊ะเกรซ ม
ดีเลยมีเชอรี่มาช่วยถือวันนี้ดีมาก ถ้าแกลูกแสดงว่าภาคใต้ไม่มีจานไม่รู้จักกูจะฉกตายอยู่แล้ว เชอรี่เนี่ยเชอรี่ เฉยแค่ชื่อก็รู้แล้วฝรั่งจ๋าที่ยังแชมป์ ได้แล้วครับ ใส่ก็ผัก ไงสุดยอดไหมน้องเดียวดิป้าหนึ่งเจ๊หนึ่งหนึ่งเดียวแห่งสามสามมารู้จักเปล่า